รายการประเภทนี้เป็นรายการทั่วไปสนับสนุนโดยบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดบริษัทปตทจำกัดมหาชนกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์กรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมบริษัทอัมพลฟู้ดโปรเซสซิ่งจำกัดท่อ PVC ท่อน้ำไทยคุณภาพคุ้มราคาเมื่อก่อนนี่คือไม่ได้เป็นชาวประมงเลยมาหาปูหาปลากับเพื่อนไปอย่างนั้นแหละพอช่วงหลังก็มีชาวประมงเพิ่มขึ้นมีเจ้าหน้าที่มาแนะนำเราว่าตั้งกลุ่มกันไหมทางราชการมีเงินทุนสนับสนุนให้เรากลุ่มนี่คือกลุ่มอะไรกลุ่มชาวประมงกลุ่มชาวประมงพอทำไปทำมาก็ครับเป็นชาวประมงกันครับจับไม้อีกหนึ่งกิจกรรมที่สำคัญที่กลุ่มชาวประมงบ้านหนองเสม็ดทำก็คือการทำสังปลาหรือทำบ้านให้ปลานั่นเองครับวันนี้ผมขอเป็นชาวประมงวันหนึ่งมาช่วยพี่ๆเขาทำสังปลาครับหลักแล้วโดดตามด้วยนะพร้อมพวกผมก็มีแนวร่วมเฉพาะที่นี่30กว่าคนเมื่อก่อนมันจะเป็นป่าที่ไม่ค่อยมีต้นไม้เท่าไหร่ตอนนี้ไปดูได้เลยเต็มไปหมดผมปลูกไว้เต็มหมดสวัสดีครับพบกับรายการแทนคุณแผ่นดินรายการที่จะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสถึงพลังแห่งการคิดดีทำดีอันจะเป็นการสร้างแรงบันดาลใจในการถ่ายทอดเพาะพันธุ์การทำความดีเพื่อตอบแทนคุณแผ่นดินในวันนี้เรายังอยู่กันที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับกับการทำความดีของผู้พิทักษ์ท้องทะเลไทยประทับใจลุงสุนทรแกบอกว่าแกปลูกป่าชาเลนปลูกไม้กงกลางไปแล้วเนี่ยไอตอนไปปลูกมันง่ายแค่ไปปักลงพื้นแต่ไม่ได้ปลูกแล้วปลูกทิ้งปลูกขว้างหรือปักแล้วลืมหายไปเลยไม่ใช่แกก็ยังไปติดตามไปดูแลมีส่วนไหนที่สูญเสียแกก็ไปปลูกซ่อมปลูกแซมซะมีเวลาว่างแกก็ไปดูป่าที่แกปลูกเอาไว้มันเหมือนกับว่ามันเป็นความรู้สึกหนึ่งในชีวิตของแกที่จะต้องกลับมาดูแลเป็นการคล้ายๆกับว่าการอนุรักษ์มันอยู่ในจิตวิญญาณอยู่ในความรู้สึกของแกยังไงอย่างนี้นะครับปลูกแล้วต้องมาดูแลเขาไหมดูเพราะว่าต้นไหนตายเราก็มาเสริมแค่ใช้พันธุ์ไม่ต้องเพาะมาปักได้เลยการปลูกป่าชายเลนนี่ไม่ต้องเพาะมาปักได้เลยครับแต่ที่ไม้ที่ปลูกเนี่ยจะขอพันธุ์จากบางสะพานใหญ่เขาเป็นที่เพาะพันธุ์ไม้กงกลางนะครับเขาเป็นศูนย์เหรอครับเป็นศูนย์เพาะพันธุ์ไม้พอปลูกกงกลางแล้วต้นไม้อื่นก็บางทีพวกสะแหมพวกนี้จะลูกมันจะลอยมาก็ขึ้นด้วยติ๊กแน่ต้นสะแหมต้นเล็กๆเราไม่ได้ปลูกนะมันจะขึ้นเองนะเพราะเขาเป็นต้นไม้ที่อยู่ในกลุ่มพื้นที่เดียวกันครับเมื่อก่อนเป็นไงบ้างเมื่อก่อนเสื่อมโทรมลงไปเยอะครับเพราะว่ามีคนตัดไม้เยอะตัดไปเผาถ่านบ้างอะไรบ้างแต่ตอนนี้ห้ามตัดเด็ดขาดเพราะเราได้ปลูกเสริมไว้ทั้งหมดทั้งแปลงเลยแล้วก็ผมก็คอยดูแลว่าใครมีบุคคลที่จะเข้ามาทำลายผมก็คอยบอกแล้วถ้าบอกไม่ฟังก็แจ้งเจ้าหน้าที่เพราะป้ายบอกว่ามีบอกห้ามตัดไม้
จากบริเวณนี้เด็ดขาด เราใช้ GPS จับไว้แล้วก็ลงหลักเรียบร้อย ห้ามตัดเด็ดขาด เพื่ออนุรักษ์ป่าชายเลน ไม่งั้นก็ไม่หมดชาวบ้านบุกรุกหมด ไม้พวกนี้เมื่อก่อนจะไม่มีเลยนะครับเนี่ยผมได้เอามาปลูกเสริมไว้เต็มพื้นที่ คุณลุงสุนทรเนี่ยได้รับรางวัลคนดีแทนคุณแผ่นดิน เป็นบุคคลต้นแบบของสังคมไทยไปแล้ว คิดดูว่าคนที่ทำตามคุณลุงสุนทรได้แบบอย่างแรงบันดาลใจจากลุงสุนทรแล้วไปทำตามเนี่ยก็ได้รับรางวัลอีกคนหนึ่งคิดดูแล้วกันว่ามันคือพลังแห่งความดีงามที่ทำประโยชน์เพื่อสังคมเนี่ยคิดดูว่าถ้าหากว่าพลังเหล่านี้มันขยายเป็นแบบอย่างเป็นแรงบันดาลใจต่อกันไปเนี่ยมันจะสร้างคุณงามความดีสร้างสิ่งที่เรียกว่าเป็นความสุขความเจริญให้กับสังคมเราได้มากแค่ไหนครับ ถ้าเราไม่มีการอนุรักษ์มีแต่คนทำลาย นับวันอาหารที่เขาจะได้ตรงนี้หมดไป เพราะว่าปูดำอะไรพวกนี้ผมติดต่อจากทางกรมประมงเอามาปล่อย เพื่อการอนุรักษ์ให้มีอยู่ในป่าชายเลน ชาวบ้านส่วนใหญ่จะเห็นความสำคัญตรงนี้แล้วเดี๋ยวนี้เพราะเขาได้ประโยชน์จากป่า หาหอยกินหาปูพวกหอยผู้กันหอยพวกปูแสม หลังจากที่เรามาเริ่มทำประมงเนี่ยรายได้ดีสิทีนี้ ครับ เพื่อนบ้านคนอื่นเขาก็เห็นดีด้วย ครับ มาทำประมงด้วย ครับ พอมาเห็นเรามีรายได้ดีวันหนึ่ง3,000 4,000 2,000ทีนี้เขาก็บางทีเขาเป็นคนที่มีสวนยาง มีอะไรพวกนี้พอยางราคาไม่ดีก็ลงแห่ลงมา เห็นรายได้พวกเราดีครับทำกันใหญ่ ทีนี้ก็เลยมา เป็นปัญหา ทำประมงหาปลากันใหญ่เลย ครับ หาปลาหากุ้งหาปูอย่างนี้ และทีนี้ ทำให้ทรัพยากรน้อยลง ตอนนี้เรากำลังจะทำอะไรกันครับเนี่ยกู้ลอกปลา มันเป็นยังไงครับไอ้กู้ลอกปลาเนี่ย ไม่รู้จะเข้าหรือเปล่า น้ำมันไม่ค่อยดีอยู่น้ำมันเค็มอ่ะน้ำมันเค็มเหมือนเกลือ ในการยืนดูเรือนี่ไม่ใช่ว่าเห็นพี่เขาลอกขึ้นมาแล้วไม่ใช่ไปยืนดูฝั่งเดียวกับพี่เขานะครับมันทำให้เรือล่มได้ เราต้องยืนให้เป็นเซนเตอร์ไว้ครับนี่ได้ความรู้มาใหม่จากชาวประมง อีกต่างนั้นขึ้นจะต่างแบนขึ้นต่าง ตอนนี้ก็ทำท่าชะโงกดูไปก่อนครับ ทำเอาหลังต่างแบนขึ้นมันไม่เข้าอยู่ เข้า ว้าย น้อย ไม่ หนึง มีเลยเล่า เข้า2 ตัว ลอยลงไปเลย พร้อม ฮะ อ่า ฮ่าปลาตัวน้อยๆเองเรา ปลาตัวนี้น้อยเองไง พอยางราคาไม่ดีแห่ลงมาทำกันใหญ่ปัญหา ทำประมงหาปลากันใหญ่เลย ครับหาปลาหากุ้งหาปูอย่างนี้ และทีนี้ ทำให้ทรัพยากรน้อยลง สนับสนุนโดยบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด บริษัทปตทจำกัดมหาชน กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ กรมส่งเสริมวัฒนธรรม กระทรวงวัฒนธรรม คัดสรรจากวัตถุดิบคุณภาพคงรสชาติต้นตำรับ น้ำแกงพร้อมปรุงรอยไทย ใครทำก็อร่อย ท่อ PVC ท่อน้ำไทย คุณภาพคุ้มราคา คือตอนนี้คือทุกคนมาเป็นชาวประมงหมดเลย ครับ คน ไม่หมด หาก็เยอะ แต่ สิ ว่าส่วน โดยส่วนใหญ่ ครับ มันเหลือน้อยไหมปูปลาในเมื่อคนมาจับเย น้อ อะ ยลงทำให้เรามีความคิด และที่จะอนุรักษ์ปูม้า ก็คือว่าเรามาทำประมงหาปูหาปลาอะไรกันเยอะ คนมาหาเยอะ น้อยลงแล้วทีนี้ แล้วทีนี้ไอ้ปูปลามันก็น้อยลง ครับ มันก็เลยรู้สึกว่าเป็นปัญหา ครับ แล้วก็เลยเริ่ม
ก็รวมกลุ่มกันเป็นชาวประมง ครับ ปัญหาของเราก็คือคนมาจับเยอะทรัพยากรมันก็น้อย ทรั ล พ ง ยากรน้อยลง เราก็เลยมีแนวความคิดที่จะอนุรักษ์มัน ครับ เราก็มีจัดตั้งกลุ่มว่าทำอย่างไรถึงจะอนุรักษ์พวกนี้ให้มีเกิดความยั่งยืนขึ้นมาได้ หลังจากที่เรามาหาปูหาปลามาทำประมงกันเยอะๆเนี่ยมันก็เกิดปัญหาสิทีนี้เราก็เลยไม่ใช่ปัญหาว่าทรัพยากรปูปลาเนี่ยมันมีน้อยลงหรือว่าหาไม่พอคือเราห่วงว่ากลัวมันจะหมดไป ครับ ต่อไปวันข้างหน้าลูกหลานเราจะไม่ได้เห็นปูม้า เพราะว่าคนมันทำกันเยอะ ยิ่งนับวันคนก็ลงมาทำกันเรื่อยๆถ้าปูม้าผมว่าคงหมดจากท้องทะเล เรา แน่ ก็ ๆ เลย ถ้าเราไม่มีการอนุรักษ์ ไม่มีการเอาแม่พันธุ์ปูมาอนุรักษ์อนุบาลต่อให้เป็นลูกแล้วเราก็ปล่อยไปอย่างนี้ ผมคิดว่าคงหมด ถ้าเราทำประมงอยู่ในลักษณะนี้ต่อไปมันจะไม่มีจับ เพราะว่าชาวบ้านจับปูมีไข่มาแล้วก็เอาไปขายกับแม่ค้า เลยแม่ปู1 ตัว จะมีลูกปูถึง300,000ถึง500,000 ตัว ก็เลยคิดกับพี่สุนทรมาทำโครงการธนาคารปูม้ากันขึ้นมา พูดถึงแนวความคิดในการทำธนาคารปูธนาคารก็ไปฝากก็คงจะได้ดอกเบี้ยนะครับแล้วธนาคารปูเนี่ยเอาปูมาฝากเนี่ยจะได้ดอกเบี้ยยังไงได้ดอกเบี้ยเป็นอะไร ปูแต่ละตัวเนี่ยมีไข่อยู่ประมาณตั้งแต่250,000ถึง1 ล้านอะไรประมาณนี้นะครับคือเอาประมาณว่ามีตั้งแต่หลักแสนถึงหลักล้านไข่ของปูนะครับแต่เปอร์เซ็นต์รอดของเขาเองเนี่ยมีแค่ 0.1 แค่นั้นเองเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าสมมุติว่ามีแม่ปูไข่ตัวหนึ่งเนี่ยมีไข่อยู่100,000 ฟอง 0.1% ก็แค่จะรอดไปเป็นตัวได้โดยภัยต่างๆทั้งหลายแหล่ทั้งภัยธรรมชาติทั้งภัยทางมนุษย์หรืออะไรเนี่ยเหลือรอดเพียงแค่100 ตัวครับแต่ลองคิดกลับกันใหม่นะครับเอาปูไปฝาก1 ตัวถ้ามีไข่อยู่100,000สามารถที่จะรอดไปได้ 0.1 ก็คือ100 ตัวเอาปูมาฝากที่ธนาคารปูของชุมชน1 ตัวได้ดอกเบี้ยคืน100 ตัวไปรับดอกเบี้ยที่กลางทะเลไปจับเอาเลยครับการอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลนั้นมีอยู่หลากหลายวิธีครับที่ชาวบ้านช่วยกันทำและนี่ก็คืออีก1 กิจกรรมที่ชาวบ้านช่วยกันครับคือการทำธนาคารปูเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าธนาคารปูเนี่ยคืออะไรพี่สุนทรครับแล้วธนาคารปูมันคืออะไรครับเนี่ยมันเหมือนธนาคารทั่วไปไหม คล้ายกัน แต่ มันคล้ายกันยังไงธนาคารปู คือธนาคารปูคำว่าธนาคารปูคือเป็นที่ฝากแม่ปู เพื่ออนุรักษ์ให้เพาะพันธุ์ให้เป็นลูกปู แต่ไม่มีดอกเบี้ยตอบแทนที่ธนาคารชาวบ้านที่เอามาฝากเอาแม่ปูมาฝากต้องไปเก็บดอกเบี้ยในทะเล อ๋อก็คือเอาแม่ปูที่มีไข่เนี่ย ครับ เอามาฝากไว้ที่นี่ ครับ ฝากไว้แล้วพอเราเพาะฟักแตกตัวดีเราก็ปล่อยลงสู่ลำคลอง แล้วก็ไปเติบโตในทะเล แล้วก็ชาวบ้านก็ไป ชาวบ้าน เก็บเอา ก็ไปจับเอาตรงนั้น ดอกเบี้ยอยู่ ครับ แถวนู้นล่ะในทะเล คือ ไปเอาเลย ครับ แล้วต้องทำยังไงบ้างครับธนาคารปู ครับเริ่มต้นก็มีอุปกรณ์มีปั๊มน้ำมีถัง ทำไมมันต้องมีถังใหญ่ถังเล็กครับเนี่ย เพราะว่าเราต้องเอาพักน้ำไว้สูบน้ำครั้งเดียว เราอยู่ได้หลายวัน สมมุติว่าวันนี้20 ตัว คุณจะสูบน้ำแค่นี้ไม่ได้ อ๋อก็คือสูบน้ำมาพักเก็บไว้ ครับ ก็มีถังใหญ่ถังเล็กรองลงมา ครับ มีปั๊มน้ำ มีปั๊ม าทำ น้ำ ออกซิเจน ไว้เผื่อว่าน้ำจะปล่อยให้นิ่งไม่ได้ น้ำต้องมีออกซิเจนเอาไว้ตรงนี้ แล้วทำไมถึงต้องเป็นธนาคารปูปลาอะไรเนี่ยมีไหม ไม่มีครับ ธนาคารปู มีแต่ปูดำแม่หนึ่งมีประมาณ2 ล้านตัว นั่นคือปูดำ ครับ แล้วนี่ที่ทำธนาคารปูเนี่ยใช้ปูอะไรครับเนี่ย ปูม้าล้วนๆครับ ทำไมต้องเป็นปูม้าครับ คือชาวประมงมีอาชีพจับปูม้าเอามาขายเป็นอาชีพครับ เป็นประจำ อ๋อชาวประมงเนี่ยเขาจะปูม้ามาขาย ครับ แล้วก็คนก็นิยมทานปูม้าอย่าง ครั นี้ บ หรือเปล่าครับ หรือปูดำคนไม่ทาน ทาน แต่ว่าปูดำมันค่อนข้างจะหายากนิดนึง
มีน้อยกว่าและหายากกว่านั่น ครับ คือปูดำ ครับ แล้วก็เลยปูม้าเนี่ยชาวประมงก็จับขึ้นมาได้ขายได้ ครับ แล้วสัดส่วนที่เขาจับมากับที่เขาเอามาให้ธนาคารปูเพาะต่อ แล้วกับที่ปล่อยลงทะเลเนี่ยมันมากมันน้อยต่อกันเยอะไหมสัดส่วนเป็นยังไง ก็แล้วแต่ว่าจะมีไข่ดำกี่ตัว แต่เหมือนกับผมนี่ถ้าไปหาปูสมมุติว่าผมได้ปูประมาณ5 โล 5 โลมันมีแม่ปู5 ตัว 7 ตัว ผมก็ให้ทั้งหมด อ๋อนั่นคือเราปลูกฝังจิตสำนึกทุกคนนี่ ครับ คิดได้แบบนั้นหมดแล้ว ครับ เลยมาช่วยกัน ใช่ เราเลยมีปริมาณปูที่ให้เราจับนี่เหลือเฟือ เมื่อปีที่แล้วคิดดูว่าถังนี่ไม่พอใส่แม่ปู ทั้ง ถัง เต็มบริเวณเนี่ย 50 ลูกนี้ไม่พอ ไม่พอใส่ ไม่พอใส่ เพราะชาวบ้านเขามาบริจาค ให้เรา ให้ธนาคารปูเพราะเขาเห็นประโยชน์ ใช่เห็นประโยชน์ว่ามันทำได้ผลจริง แล้วในเมื่อปูมันมีไข่ปูมีหลายสีขนาดเนี่ยแล้วแต่ละสีนี่มันแตกต่างกันยังไง กี่วันถึงจะเป็นตัวต้องดูแลยังไงครับเนี่ย ถ้าสีเหลืองอย่างนี้ เราต้องเพาะฟักถึง 7-9 วัน 7-9 วัน ครับ เป็นอาทิตย์เลย เป็นอาทิตย์แล้วเราต้องให้อาหารมันด้วยให้อาหารตอนที่ว่าถ้าเราไม่ให้อาหารมันเดียวมันจะตายใช่ไหม สีก็คือไล่ตามความเข้มเลย ใช่ แต่อัตราการฟักเพาะฟักสีนี้จะมีถึง 85% แล้วสีอื่นล่ะครับ สีดำสีเทาดำ มันจะลงมาแล้ว อันนี้สูงกว่าเหรอครับ สูงกว่า ทำไมล่ะครับเนี่ย เพราะว่าการที่สูงกว่า เพราะว่าเปลือกไข่มันยังหนา ตอนที่ติดอวนมาอะไรมามันจะถูกเสียดสีกับอวนเนี่ยเปลือกไข่จะไม่เสียหาย แต่ถ้าเป็นไข่สีดำสีเทาดำมันพวกนี้จะเปลือกไข่จะบางแล้วทำให้การเสียดสีกับอวนมั่งหลบหลดมั่งมันทำให้ มันเกิดการสูญเสีย เกิดการสูญเสีย แต่พวกนี้จะอัตราฟักแตกตัวได้ดีกว่า แต่ว่าเราต้องดูแลเขานานก ครั ว่า บ ดูแลนานที่สุด ครับ ลูกปูเนี่ยที่เราช่วยแม่เขาเพาะฟักออกมาเนี่ยไปปล่อยยังไงครับ คือปล่อยที่นี่ครับเนี่ยเราทำที่ปล่อยไว้ตรงนี้เอง อ๋อ ปล่อยลงท่อนี้ไปเลย ครับ ไปลงน้ำทะเลไปเลย น้ำในคลอง แล้วปล่อยช่วงไหนครับ ช่วงประมาณสักทุ่มกว่าๆถึง2 ทุ่ม3 ทุ่มอะไรได้ทั้งนั้นแหละ ทำไมถึงปล่อยตอนค่ำล่ะครับ คือตอนกลางคืนอากาศ1อากาศเย็น อากาศเย็น 2ศัตรูไม่ค่อยมีเหมือนกลางวัน ศัตรูเขาคืออะไร ลูกปู คือปลา ปลา ครับ แล้วปล่อยลงในทะเลเลยได้ไหมครับ ได้ และในนี้ก็คือปูตัวน้อย ครับลูกปูที่เพาะพันธุ์มาจากโครงการ ๆมาจากธนาคารปูของเรา ของกลุ่มประมงบ้านหนองเสม็ดครับ ปล่อยลงอย่างนี้เลยใช่ไหมครับเนี่ย ครับ ได้แล้ว ปูตัวน้อย ปูน้อย นี่ ๆ เลย เราปล่อยลงทะเล ๆไปดีนะหนูนะ เลือก ปุ้ม ความประทับใจหรือแบบอย่างที่ได้จากคุณลุงสุนทรก็คือ การคิดถึงคนอื่น การคิดถึงสังคมโดยส่วนรวม การคิดดีและทำดี ไม่ท้อไม่ถอยไม่หยุด คุณลุงสุนทรบอกว่า คุณลุงจะทำความดีตลอดทั้งชีวิตครับ สิ่งใดที่ผิดต่อสังคม คุณลุงจะไม่ทำเลย เป็นบุคคลต้นแบบบุคคลตัวอย่างของสังคมไทยจริง ๆ ครับ พี่สุนทรครับ นอกจากทำสวนเลี้ยงวัวทำประมง แล้วต้องดูแลลูกชายที่ป่วยด้วย ครับ ขอโทษครับลูกชายพี่สุนทรเข้าป่วยเป็นอะไรเหรอครับ อุบัติเหตุจากรถจักรยานยนต์ครับ ชนกัน ขับรถไปชนเขาแล้วก็ผมก็พาไปรักษา หมดตังค์ไปหลายแสน แล้วก็หายดีแล้วมาถูกรถชนอีกครั้ง ทีนี้ก็จบเลย เขาเป็นยังไงครับ ไม่รู้เรื่องผมพาไปหาหมอครั้งสุดท้าย ถามหมอว่าค
เขามีโอกาสหายไหมหมอบอกว่านับหนึ่งใหม่ ผมก็อึ้งเหมือนกันแล้ว ไม่ เป็น รู้จะ เจ้าชาย ทำ นิทราเหรอครับ ครับไม่ถึงกับนิสาแต่ว่าไม่รู้เรื่องไงเหมือนเด็ก1 ขวบ อ๋อ เขาก็นอนทั้งวันทั้งคืนเนี่ยกลางวันเขาก็นอนอยู่ตรงนี้กลางคืนก็นอนในบ้านวันหนึ่งไม่ได้พูดสักคำบางทีก็พูดฟังถูกบ้างฟังไม่ถูกบ้างคือเขาเหมือนกับเด็กๆอายุสักขวบหนึ่งอะไรหนึ่งบอกเขาว่าหยิบผ้ามาไปอาบน้ำนะหยิบผ้าเช็ดตัวจะอะไรผมไม่รู้บางทีน้ำเราใช้ว่าเอาน้ำมาด้วยเขาก็ไม่ค่อยรู้ แล้วไหนจะต้องดูแลลูกชาย แล้วไหนจะมาอนุรักษ์ท้องทะเลด้วยทำหลายสิ่งหลายอย่างพร้อมๆกันแบบนี้ เคยเจอปัญหามรสุมรุมเร้าอะไรที่ถึงขนาดจะทำให้เราล้มเลิกหรือท้อถอยถอดใจมันไหมครับ ไม่ท้อครับเพราะว่าชีวิตเรายังต้องเดินไปข้างหน้าอีก เพื่อครอบครัวที่เพื่อลูกที่ยังอยู่ เราเพื่อส่วนรวมเพื่อกลุ่มเพื่อส่วนรวมเพื่อจะชาวบ้านที่ยังมีความหวังในตัวเรา เราก็ช่วยกันไปทุกเรื่อง ทุกๆคนต้องมีหลักคิดต้องมีแนวทางหรือมีแนวคิดในการดำเนินชีวิตพี่สุนทรมีแนวคิดในการดำเนินชีวิตยังไงครับ ผมคิดว่าชีวิตผมเกิดมาเพื่อทำความดีให้กับสังคมให้กับโลกที่เราอยู่ เราไม่ทำในสิ่งที่ไม่ดีต่อชีวิตเราและส่วนรวม ผมคิดแค่นี้ก็ถือว่าโอเค การทำอะไรหลาย ๆ อย่างย่อมมีอุปสรรคที่อาจจะทำให้เราเกิดความรู้สึกเหนื่อยหรือท้อขึ้นมาได้ แต่ถ้าหากเรามีพลังและความมุ่งมั่นที่จะทำและทำให้ได้ดีนั้น โดยเฉพาะการทำความดีเพื่อประโยชน์ส่วนรวม สิ่งนี้นั้นก็จะสามารถทำให้เราฟันฝ่าปัญหาต่อไปได้ สัปดาห์หน้ารายการแทนคุณแผ่นดิน ยังคงมีเรื่องราวและแรงบันดาลใจของการทำความดีมานำเสนออีกเช่นเคยสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ